สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมคิมและหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นกระจาดพลาสติกนะครับเป็นกระจาดพลาสติกที่เป็นของใหม่นะครับจะนำตัวเนี้ยมาใช้งานกันคือใช้เป็นลักษณะของชั้นติดผนังใช้ในครัวเรือนใช้ในห้องน้ำใช้ในส่วนต่างๆได้ครับโดยลักษณะของการแขวนประหยัดพื้นที่ใช้สอยครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากกระจาดพลาสติกครับผม